น้องปกปอกนี่เรื่องช่องในสารบ้านเฮาครับเบิ่งเขาอยู่หน้าครับนี่ครับบรรยากาศฝนตกกับพี่น้องกันน้ำไหลหรอกบรรยากาศตกกับนี่ครับนาดงครับพี่น้องนาดงบ้านพึ่งครับนาดงนี่ครับต้นมะลายครับพี่น้องต้นแมงเหลียงนาดงครับนี่บ้านปุ๋ยเลยมา4-5 มื้อครับพอดีฝนมาพอดีขึ้นบัดมือครับนี่ครับนี่ครับเบิ่งครับบ้านปุ๋ยไป4-5 มื้อครับที่รถไกลเห็นอย่างจะเป็นนั่นน้องบัวพี่น้องการนาดงใช่จะตรงนี้ห่วยครับเนี่ยโอ้น้ำเต็มห่วยเลยหลายเติบเลยพี่น้องเต็มห่วยมองคุณเคยครับมองผมอยู่เต็มหน่อยแล้วแต่เกิดนะน่าดงครับพี่น้องมองหาอยู่หากินเลยครับหาลาหนูหาลาปลาแถวนี่ครับใส่เกียนใส่ยังไปน้ำไหลแล้วครับพี่น้องเป็นเปล่าเผาครับอุ้มเงินหนูหลายครับพี่น้องเปล่าเผาอยู่ไกล2 ต้นครับหนูหลายครับอุ้มโอ้ลมเย็นดีครับ
ตามกันพี่น้องเคยพอกันคลิปใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ